สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับคลิกหลังกล่องวิดีโอรีวิวผลิตภัณฑ์สกินแคร์จากมุมมองส่วนผสมเพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าอินฟลูหรือว่าดาราหลายคนเนี่ยเขาหน้าดีผิวดีเพราะอะไรเมื่อก่อนเนี่ยอิงเป็นคนหนึ่งที่เชื่อคนง่ายมากเลยนะครับอินฟลูหรือดาราคนไหนหน้าดีผิวดีแล้วออกมาเปิดกลุ่มสกินแคร์เนี่ยอิงก็จะวิ่งออกไปซื้อตามแบบไม่ต้องคิดเลยนะครับจนตอนนี้เนี่ยได้เข้ามาอยู่ในวงการอินฟลูแล้วอิงบอกได้เลยว่าหลายคนเนี่ยหน้าดีได้ถึงขั้นนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะสกินแคร์อย่างเดียวแน่นอนแต่เพราะหัตถการสารพัดรูปแบบเลยส่วนตัวเนี่ยอิงก็เลยยิ่งหงุดหงิดนะครับเวลาเห็นบางคนออกมารีวิวสกินแคร์หรือว่าอาหารเสริมบอกว่าจึ้งอย่างงุ้นอย่างนี้อย่างนั้นบางคนแปะรูป before after มาให้ด้วยทั้งที่ตัวเองเพิ่งไปฉีดโบเติมฟิลเลอร์ยิงอัลเทล่ามาช่ำๆที่เห็นผิวของอิงเป็นแบบนี้ทุกวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เพราะสกินแคร์อย่างเดียวเช่นกันใช้อิงกุแล้วกรอบหน้าเรียวชาเขียวอสำปรับรูปหน้าไปพักก่อนนะครับวันนี้เนี่ยอิงก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไมสกินแคร์ถึงจำเป็นแต่ก็มีขีดจำกัดบางอย่างที่อาจจะสู้หัตถการไม่ได้นะครับและเดี๋ยวอิงจะมาแชร์หัตถการทั้งหมดที่อิงเคยทำในชีวิตนี้แบบหมดเปลือกเลยซึ่งขอกระซิบว่ามีอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันตัวไหนช่วยอะไรเจ็บหรือไม่คุ้มค่าไหมนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังแบบไม่รับสปอนเซอร์เลยเพื่อเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆบางคนที่อาจจะเริ่มเข้าวงการหัตถการแต่ว่ายังไม่ค่อยมั่นใจว่าจะทำอะไรดีนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องมาทำความเข้าใจแบบเร็วๆกันก่อนนะครับว่าการดูแลผิวในโลกหัตถการเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มแบบไหนได้บ้างหลักๆเลยเนี่ยอิงมองว่าแบ่งออกได้เป็น2กลุ่มนะครับนั่นก็คือการดูแลงานผิวแล้วก็การดูแลงานปรับรูปหน้านะครับถ้าดูจากกราฟิกชั้นผิวของเรานะครับจะเห็นว่าเรามีผิวหนังชั้นบนมีชั้นไขมันชั้นเนื้อเยื่อหรือว่าสแมสนะครับแล้วก็ชั้นกล้ามเนื้อด้วยงานผิวเนี่ยจะประกอบไปด้วยการดูแล quality หรือว่าคุณภาพของผิวหนังชั้นบนปัญหาอย่างเช่นสิวจุดด่างดำรอยสิวริ้วรอยทั้งหมดนี้เนี่ยจะอยู่ในกลุ่มงานผิวหมดเลยนะครับส่วนงานปรับรูปหน้าเนี่ยก็จะเกิดขึ้นในชั้นไขมันชั้นเนื้อเยื่อหรือว่าสแมสนะครับแล้วก็ชั้นกล้ามเนื้อสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือยกโครงหน้าที่มันหย่อนคล้อยเติมส่วนที่ยุบมากไปนะครับหรือว่าทำให้กรอบหน้าคมแล้วก็เรียวขึ้นหลักๆเลยเนี่ยพื้นฐานการเริ่มดูแลผิวหนังชั้นบนของเราเนี่ยจะประกอบไปด้วยสกินแคร์นะครับครีมกันแดดมอยส์เจอไรเซอร์แล้วก็เคลนเจอร์ที่อ่อนโยนนี่คือจุดเริ่มต้นการดูแลงานผิวถ้าเกิดไม่ใช้สกินแคร์พวกนี้เนี่ยไม่ต้องทำหัตถการงานผิวอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วผิวก็จะกลับมาพังเหมือนเดิมหัตถการเนี่ยมันจะเข้ามาเสริมงานผิวที่มันแก้ไขยากๆนะครับอย่างเช่นพวกหลุมสิวหรือว่าถ้าเกิดเราต้องการรักษางานผิวให้เร็วขึ้นนะครับอย่างเช่นริ้วรอยล่องลึกหรือว่าจุดด่างดำที่มันแก้ไขยากๆและแน่นอนในส่วนของงานปรับรูปหน้าเนี่ยสกินแคร์ไม่สามารถลงลึกขนาดนั้นเพื่อทำหน้าที่ได้นะครับก็เป็นสิ่งที่หัตถการเนี่ยจะเข้ามาตอบโจทย์ได้นั่นเองจริงๆอิงเคยมีวิดีโอเปรียบเทียบสกินแคร์อาหารเสริมแล้วก็หัตถการต่างๆไว้แล้วนะครับสำหรับแต่ละชั้นผิวเลยก็สามารถไปดูวิดีโอนั้นได้ด้วยนะครับพอจะเข้าใจเฟรมเวิร์กการดูแลผิวด้วยหัตถการกันแล้วนะครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าทั้งชีวิตนี้เนี่ยอิงเคยทำหัตถการอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มจากฝั่งงานผิวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับหัตถการงานผิวอันแรกนะครับก็คือ Belotero Revive มันคืออะไรมันคือสูตรโกงเกมนะครับมันคือ Motherload ของ The Sims ม้าแดงของ3ก๊กนะครับมันเป็นวิธีทำให้ผิวฉ่ำโกลว์ที่ง่ายที่สุดนะครับ Belotero Revive เนี่ยมันเป็นชื่อของฟิลเลอร์ตัวหนึ่งนะครับที่มันฉีดลงไปในผิวหนังชั้นบนซึ่งฟิลเลอร์เนี่ยก็คือพวก humectant อย่างเช่น hyaluronic acid แล้วก็ glycerin นะครับที่เพื่อนๆก็อาจจะคุ้นเคยมาจากโลกของสกินแคร์แล้วเนอะการที่เราเอาพวก humectant พวกนี้เนี่ยมาฉีดลงไปในผิวหนังชั้นบนของเรานะครับมันจะทำให้ได้เอฟเฟกต์ของผิวหนังที่มันรู้สึกชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มฟูออกมาจากด้านในนะครับเป็นตัวที่เขาวิจัยมาว่าทำให้ผิวเนี่ยดูฉ่ำโกลว์แล้วก็เป็น glass skin ได้ยาว 10-12 เดือนเลยซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นคู่แข่งของ Rejuvan นะครับเพื่อนๆน่าจะคุ้นหูกันเป็นอย่างดีเลยเพราะว่าตัวนั้นทำการตลาดหนักมาก Rejuvan คือการฉีด DNA แซลมอนเกาหลีเข้าไปในผิวหนังชั้นบนเหมือนกันนะครับเขาวิจัยมาแล้วก็ชี้ว่าสามารถกระตุ้นทำให้ผิวผลิตคอลลาเจนออกมาได้เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มฟูคล้ายๆกับตัว Belotero Revive ซึ่งอิงว่าก็น่าสนใจดีนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยอิงจะเลือกตัว Revive เพราะว่ามันเห็นผลทันทีเลยมันคือการฉีด humectant ลงไปในชั้นผิวทันทีเลยนะครับและที่สำคัญก็คืออิงคิดว่ามันฉีดครั้งเดียวเจ็บครั้งเดียวจ่ายเงินครั้งเดียวแล้วก็อยู่ได้เกือบปีเลยในขณะที่ตัว Rejuvan เนี่ยมันต้องฉีดค่อนข้างบ่อยแล้วก็เจ็บตัวบ่อยจริงๆอิงเป็นเด็กน้อยกลัวเข็มคนหนึ่งเหมือนกันนะครับสมัยเด็กเนี่ยคือฝันร้ายของพี่พยาบาลเลยแล้วประสบการณ์การฉีด Revive ของอิงเป็นยังไงบ้างตัวนี้เนี่ยอิงฉีดไปครั้งแรกเมื่อต้นปีนี้นะครับในด้านความเจ็บเนี่ยอิงขอให้ 6.5 เต็ม 10 คะแนนเพราะว่ามันฉีดหลายเข็มอยู่นะครับแล้วก็ฉีดทั่วบริเวณแก้ม2ข้างเลยอาจจะเป็นจิตใต้สำนึกของคนกลัวเข็มด้วยแหละจำได้ว่าตอนฉีดอยู่หน้าชานะครับมือชาปากคอแห้งมาก ออกมาจากห้องก็คือเข่าอ่อนเลยนะครับหมอควรขายแพ็คคู่นะครับ Revive แถมยาดมแต่ว่าตัวนี้
อิงให้9เต็ม10สำหรับความเห็นผลเลยหลังจากประมาณ1เดือนนะอิงรู้สึกว่าผิวฉ่ำโกลแบบไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยอิงทาแค่มอยส์เจอไรเซอร์กับกันแดดนะครับเพราะปกติก็แต่งหน้าไม่เป็นอยู่แล้วเนอะแต่ว่าผิวเนี่ยดูฉ่ำจนเพื่อนๆหลายคนทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ผ่านหน้าจอทักเลยราคาอยู่ที่ประมาณ 18,000 บาทนะครับซึ่งส่วนตัวอิงว่ามันไม่ได้เลวร้ายจนเกินไปเพราะว่าทำแค่ปีละครั้งเท่านั้นก็ขอให้7เต็ม10คะแนนสำหรับราคานะครับและความคุ้มค่าก็ขอให้9เต็ม10คะแนนเลยคิดว่าเป็นตัวที่น่าจะทำซ้ำทุกปีนะครับแต่ว่าครั้งหน้าจะพกยาดมไปด้วยตัวนี้อิงฉีดกับคุณหมอปอร์เช่ที่ DSK คลินิกนะครับเพราะว่าเมื่อต้นปีนี้ตัวนี้เขาเพิ่งเข้าไทยเลยนะครับแล้วก็มีแค่ไม่กี่คลินิกเท่านั้นที่ได้ลองก่อนอันนี้พูดแบบไม่ได้รับสปอนเซอร์เลยนะครับแต่ว่าคุณหมอที่ DSK ทุกคนเนี่ยค่อนข้างชำนาญมากๆต่อไปนะครับสิ่งที่อิงตัดสินใจทำมาประมาณ2ปีแล้วเนี่ยก็คือการฉีด botulinum toxin นะครับหรือว่า Botox botulinum toxin เนี่ยเขาเป็นสารสกัดจากแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับเวลาที่เราฉีดเข้าไปในชั้นกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อหดตัวแล้วก็หยุดขยับนะครับถามว่าทำไมต้องไปกันซีนน้องเพราะว่าถ้าเกิดคุณลองนึกภาพดูนะครับผิวของเรามันเหมือนกับกระดาษแผ่นนึงอะถ้าเกิดเรายิ่งพับมันบ่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นร่องพับที่ลึกนะครับหรือว่าเป็นริ้วรอยที่ลึกนั่นเองเพราะฉะนั้นบริเวณใบหน้าของเราที่เราขยับเยอะๆนะครับอย่างเช่นร่องแก้มหรือว่าหน้าผากเนี่ยมันก็จะเป็นริ้วรอยได้ถ้าเกิดเราขยับหรือว่าแสดงสีหน้าบ่อยๆการฉีดโบท็อกซ์เนี่ยมันถึงเป็นการช่วยฟรีซกล้ามเนื้อทำให้ริ้วรอยเนี่ยเกิดขึ้นได้ช้าลงนะครับมีวิจัยดีๆสนับสนุนเยอะมากเลยนะครับอย่างเช่นฝาแฝดคู่นี้คนซ้ายเนี่ยฉีดโบน้อยนะครับแต่ว่าคนขวาฉีดโบเป็นประจำนาน13ปีเลยเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเลยนะครับโบท็อกซ์ก็มีหลายยี่ห้อมากๆเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวอิงจะพยายามลิสต์บางตัวเอาไว้ให้แต่ละตัวก็จะมีความบริสุทธิ์ไม่เท่ากันนะครับอาจจะเหมาะกับบริเวณร่างกายที่แตกต่างกันด้วยก็ควรจะปรึกษาคุณหมอที่ไว้ใจได้หรือว่าทำการบ้านมาก่อนให้ดีด้วยนะครับแล้วประสบการณ์การฉีดของอิงเป็นยังไงบ้างทั้งชีวิตนี้เนี่ยอิงฉีดโบมาทั้งหมด3ครั้งนะครับเป็นแบรนด์เซียวมินของเยอรมันทั้ง3ครั้งเลยเหตุผลที่เลือกเซียวมินนะก็เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่มีโอกาสการดื้อโบน้อยที่สุดเพราะว่าเขามีความบริสุทธิ์มากๆนะครับโบท็อกซ์เนี่ยปกติเขาจะมีโปรตีนที่ติดเข้ามาด้วยนะครับซึ่งโปรตีนพวกนี้แหละมันเป็นตัวที่ร่างกายเรามีโอกาสดื้อได้ในระยะยาวตัวเซียวมินเนี่ยเขา purify มาค่อนข้างดีนะครับทำให้โปรตีนพวกเนี้ยมันไม่ได้ติดมากับโบท็อกซ์ตั้งแต่แรกแต่ว่าก็เป็นโบที่ราคาสูงที่สุดเช่นกันนะครับในด้านความเจ็บเนี่ยอิงขอให้6เต็ม10คะแนนละกันอิงอาจจะเป็นคนสูง180นะครับแต่ว่าอินเนอร์เวลาเจอเข็มเนี่ยก็คือเป็นคนอ่อนไหวสูง160เท่านั้นเห็นผลไหมตัวนี้อิงขอให้10เต็ม10คะแนนไปเลยส่วนตัวเองจะฉีดแค่บริเวณหน้าผากแล้วก็ตรงแถวนี้นะครับเห็นผลของกล้ามเนื้อที่มันหยุดขยับไปเลยแต่ข้อควรระวังก็คือหาหมอที่เก่งนะครับหาหมอที่จะไม่ฉีดทับ expression line ของเรามากจนเกินไปไม่งั้นเนี่ยคุณเสียใจคุณดีใจคุณโมโหเนี่ยจะไม่มีใครอ่านคุณออกเลยจะบอกว่าตอนที่อิงออกกองถ่าย body line ใหม่ของอิงกุใช่ไหมอิงเพิ่งไปฉีดโบมาประมาณ1อาทิตย์มันกำลังเข้าที่พอดีเลยตากล้องตะโกนใส่อิงทั้งวันนะครับว่ายิ้มออกมาจากตาส่งอินเนอร์ความสดใสออกมาคืออิงก็ไม่รู้จะบอกกับเขายังไงดีผมพยายามเต็มที่แล้วแต่หน้ามันตึงโบยิ้มจนตาแข็งเส้นเลือดขึ้นนะครับแต่ว่ามันได้แค่นี้จริงๆเซียวมินตกอยู่ประมาณขวดละ 15,000 ถึง 20,000 บาทนะครับอิงก็เลยขอให้แค่5เต็ม10คะแนนสำหรับราคาเพราะว่ามันต้องทำทุกครึ่งปีอะบอกเลยว่าวงการโบเข้าแล้วออกไม่ได้นะซิสเวลาเห็นหน้าผากมันกลับมายับนะมันจะดิ้นมันจะกระหายมันจะอยู่นิ่งไม่ได้ผลข้างเคียงที่แท้จริงของโบท็อกซ์นะคืออะไรรู้ไหมวงเงินบัตรเครดิตเต็มแต่ว่าความคุ้มค่าอิงขอให้10เต็ม10นะครับสมัยเด็กๆเนี่ยอิงเป็นคนที่กลัวการฉีดโบท็อกซ์มากมักจะได้ยินพวกเรื่องสยองขวัญจากผู้ใหญ่นะครับมันคือการฉีดแบคทีเรียอะไรก็ไม่รู้แก่ไปไม่รู้มีผลข้างเคียงยังไงบ้างพ่อแม่ให้มาแบบนี้ด้วยไม่ดีพอเหรอซึ่งFirst of all mind your own face นี่มันหน้าของอิงเงินของอิงนะครับไม่ใช่หน้าของคุณไม่ได้ยืมเงินคุณมาทำนะครับหลังจากที่ได้อ่านงานวิจัยนะครับหลังจากที่ได้เข้าใจวิธีการทำงานของส่วนผสมพวกนี้เนี่ยอิงพบว่ามันไม่ได้น่ากลัวเลยส่วนตัวเนี่ยอิงกลับมองว่ามันเป็นหนึ่งในหัตถการที่น่าลงทุนมากที่สุดแล้วเพราะมันเป็นอย่างหนึ่งที่อิงรู้สึกว่ามันการันตีได้เลยว่าสามารถป้องกันการเกิดริ้วรอยได้จริงๆหัตถการงานผิวต่อไปที่อิงเคยทำนะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเรียกว่าหัตถการได้ไหมแต่ว่าทำที่คลินิกอะก็คือการฉายแสงสีฟ้าหรือว่า blue light therapy สำหรับการรักษาสิวนะครับใช่แล้วแสงสีฟ้าที่หลายคนกลัวกันในกันแดดหลายๆแบรนด์ถึงมีส่วนผสมช่วยป้องกันผิวจาก blue light แสงสีฟ้าอันนั้นแหละจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มีประโยชน์ในทางการแพทย์เหมือนกันเครื่อง LED พวกนี้ที่ใช้ที่คลินิกเนี่ยเขาจะมีความแรงมากกว่าเครื่องที่ใช้ที่บ้านเยอะเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 40-150 milliwatts per centimeter square ซึ่งเป็นพลังงานที่มีงานวิจัยสนับสนุนนะครับว่าสามารถช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เกาะให้เกิดสิวได้แน่นอนว่าข้อควรระวังอย่างหนึ่งก็คือแสงสีฟ้าเนี่ยมีงานวิจัยที่ชี้อยู่นะครับ
นะครับว่าสามารถทำให้พวกจุดด่างดำแย่ลงได้ในคนที่มีผิวสีเข้มเพราะฉะนั้นใครที่มีผิวสีโทนเข้มเนี่ยไม่แนะนำให้ทำ LED Light Therapy สีฟ้านะครับแล้วประสบการณ์การทำของอิงเป็นยังไงบ้างความเจ็บเนี่ย0 เต็ม 10นะครับไม่มีความเจ็บใดๆเลยนอนหลับปุ้ยทุกครั้งเลยนะครับเคยมีครั้งหนึ่งกำลังเคลิ้มอยู่นะครับแล้วสะดุ้งชนไฟปั้งเลยนะครับหัวโนเลยพี่พยาบาลงง เห็นผลไหมเนี่ยอิงขอให้7 เต็ม 10คะแนนละกันส่วนตัวอิงคิดว่ามันเป็นทรีทเมนต์เสริมที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่จริงนะครับว่าฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้แล้วมันก็ใจดีต่อผิวมากกว่าการใช้พวกยาอย่างเบนโซลพาร็อกไซด์เพื่อฆ่าเชื้อนะครับเพราะแสงมันไม่มีความระคายเคืองอยู่แล้วนะครับไม่ได้แสบไม่ได้แดงไม่ได้อะไรเลยตอนนั้นอิงทำที่คลินิก SCI ที่สมิติเวชนะครับคอสหนึ่งประมาณแบบ15,000เลยนะครับทำแค่10 ครั้งไม่ได้ถูกเลยนะครับอิงขอให้แค่4 เต็ม 10คะแนนสำหรับราคาและ5 เต็ม 10คะแนนสำหรับความคุ้มค่าเพราะจริงๆในทางการแพทย์เนี่ยการรักษาสิวที่ดีที่สุดนะครับคือการทายาหรือว่าการทานยานะครับแต่ว่าใครที่มีเงินเหลือหาวิธีสร้างสรรค์ในการใช้เงินเนี่ยก็ลองดูได้นะครับหัตถการงานผิวต่อไปที่เคยทำก็คือ Picosecond Laser นะครับเป็นตัวที่ฮอตฮิตมากๆช่วงนี้เลยจริงๆเคยมีวิดีโอเต็มเกี่ยวกับการทำ Picosecond ของอิงแล้วนะครับก็สามารถไปกดดูได้ Picosecond เนี่ยถือเป็นเครื่องเลเซอร์เจเนอเรชันใหม่นะครับที่เป็น Gold Standard หรือว่าเครื่องที่ดีที่สุดแล้วในการรักษาพวกรอยดำต่างๆเพราะว่าเขาปล่อยคลื่นความเร็วสูงมากๆนะครับหน่วย Picosecond หรือว่า1 ต่อล้านวินาทีเครื่อง Picosecond รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีหัวหลายแบบนะครับหัวโทนิ่งเนี่ยก็จะช่วยเรื่องจุดด่างดำนะครับส่วนหัว fractional เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนในผิวซึ่ง Picosecond เนี่ยมีหลากหลายเครื่องอยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะพยายาม list เอาไว้ให้ตรงนี้เครื่องที่ทำก็คือ Pico Plus กับ Discovery Pico นะครับเป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่สามารถปรับพลังงานได้มากที่สุดประสบการณ์การยิงเลเซอร์2ตัวนี้ของอิงเป็นยังไงบ้างมาพูดถึงความเจ็บกันก่อนละกันเอาจริงๆ Pico เป็นเครื่องที่ดูน่ากลัวมากเลยนะครับชอบเห็นหน้าหลายคนแบบเลือดสาดช้ำทำเสร็จก็คือพร้อมไปฮาโลวีนปาร์ตี้ต่อได้เลยแต่เอาตรงๆนะมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นทุกคนหัวโทนิ่งนะปกติอิงไม่แปะยาชาด้วยซ้ำนะครับให้เจ็บแบบ4 เต็ม 10ถ้าแปะยาชาให้เจ็บ2 เต็ม 10หัว fractional ถ้าเกิดไม่มียาชาอิงให้7 เต็ม 10ละกันส่วนถ้ามียาชาก็ประมาณ5 เต็ม 10นะครับในด้านผลลัพธ์เนี่ยอิงทำ fractional ไปแค่ครั้ง2 ครั้งเท่านั้นนะครับเพราะมันเป็นหัวที่เลือดสาดแล้วก็อิงต้องใช้หน้าบ่อยก็เลยหาเวลาไปทำค่อนข้างยากก็เลยยังไม่สามารถพูดเรื่องผลลัพธ์เรื่องคอลลาเจนแบบเต็มปากเต็มคำได้นะครับแต่ว่าหัวโทนิ่งเนี่ยอิงทำมาเกิน5 ครั้งแล้วนะครับรู้สึกว่าพวกรอยดำต่างๆเนี่ยมันจางลงจริงๆโดยเฉพาะความคล้ำบริเวณรอบปากอิงนะครับลดไปเยอะมากขอให้7 เต็ม 10คะแนนสำหรับผลลัพธ์ละกันราคาเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคลินิกเลยนะครับส่วนตัวอิงทำที่ DSK นะครับเขาขายเป็นแพ็คมั้งถ้าจำไม่ผิดแบบ fractional บวกกับโทนิ่งนะครับคอสหนึ่งประมาณ 5-6 ครั้งตกอยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นนะครับส่วนตัวอิงขอให้7 เต็ม 10คะแนนสำหรับราคานะครับแล้วก็ 7.5 เต็ม 10คะแนนสำหรับความคุ้มค่าหัตถการงานผิวตัวสุดท้ายที่อิงเคยทำนะครับก็คือ Infinite ฉ่ำที่สุดที่อิงเคยทำมาในชีวิตนี้อิงเคยมีวิดีโอแนะนำไปเต็มๆแล้วเช่นกัน Infinite เป็นเครื่องที่ใช้คลื่นที่เรียกว่า radio frequency นะครับหรือว่าคลื่นวิทยุส่งเข้าไปในชั้นผิวด้านบนเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่เหมาะกับใครที่มีปัญหาหลุมสิวแล้วก็ริ้วรอยล่องลึกประสบการณ์ของอิงเป็นยังไงนะเหรอตอนดูคลิปเนี่ยมันอาจจะดูเจ็บนะครับแต่ว่าตอนทำจริงเนี่ยมันเจ็บกว่าอิงจำได้ว่าตอนทำนะนอนอยู่แล้วคิดกับตัวเองว่านี่ฉันมาทำอะไรที่นี่ทุกครั้งที่เข็มมันแทงลงไปแล้วมันกลับขึ้นมานะเหมือนผิวหน้ามันจะติดขึ้นมาด้วยแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บอย่างเงี้ยเป็นประสบการณ์ที่เปิดโลกมากทุกคนแปะยาชาแล้วนะครับก็ยังขอให้8.5 เต็ม 10คะแนนละกันแต่รู้อะไรไหมมันเห็นผลดีมากทุกคนประมาณเดือนหนึ่งนะรู้สึกว่าผิวมันขยันผลิตคอลลาเจนมากผิวดูอิ่มดูขุมขนดูเบียดงานผิวละเอียดจนนี่อยากจะกลับไปทำใหม่เลยเนี่ยขอให้8 เต็ม 10คะแนนไปเลยราคาเนี่ยประมาณ 10,000 บาทต่อครั้งนะครับอาจจะต้องทำประมาณ 4-5 ครั้งกว่าจะเห็นผลชัดเจนมากๆขอให้แค่5 เต็ม 10คะแนนสำหรับราคาแล้วก็ 7.5 เต็ม 10คะแนนสำหรับความคุ้มค่าโดยรวมนะครับทีนี้มาพูดถึงหัตถการในส่วนของงานปรับรูปหน้าที่เคยทำกันบ้างดีกว่าตัวที่เคยทำก็จะเป็น HIFU หรือว่า High Intensity Focus Ultrasound นะครับมันคืออะไรนะครับมันคือเครื่องที่ส่งคลื่น Ultrasound นะครับลงไปในชั้นผิวที่เรียกว่า SMAS Superficial Musculoepineuritic System นะครับมันเป็นชั้นบางๆนะครับที่คอยยกหน้าของเราอยู่ตอนเราแก่ลงเนี่ย SMAS มันจะค่อนข้างขี้เกียจนะครับมันจะกลายเป็น SMAS แต่ว่าเวลาที่เรายิงคลื่นตัวนี้ลงไปเนี่ยมันก็จะกลับมากระฉับกระเฉงนะครับกลายเป็น SMAS แล้วประสบการณ์การยิง HIFU ของอิงเป็นยังไงบ้างต้องบอกก่อนว่ามันมี HIFU หลายเครื่องมากเลยนะครับบางตัว
ราคาถูกมากเลยนะครับพวกคลินิกที่เป็นบุฟเฟ่ไฮฟูต่างๆเนี่ยเครื่องพวกนี้มักจะไม่ได้อนุมัติโดยอย.แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ต่ำมากเครื่องที่ผ่านอย.แล้วก็มีวิจัยสนับสนุนเยอะๆก็จะมีอยู่2เครื่องนะครับนั่นก็คือ Ultra Former แล้วก็ Altera ส่วนตัวเองเคยทำ Ultra Former กับคุณหมอเก่งที่ The Loft Clinic นะครับแล้วก็ทำ Altera ไป2ครั้งกับคุณหมอปอร์เช่ที่ DSK เหมือนกันในด้านความเจ็บเนี่ยอิงว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับเจ็บนิดนึงทั้งคู่เลยแต่ถ้าทายาชานะแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับครั้งล่าสุดอิงทำ Altera ไปเมื่อเดือนที่แล้วแทบจะหลับคาเตียงเลยน้ำลายยืดแบบไม่เกรงใจหมอเลยขอให้3 เต็ม 10คะแนนสำหรับความเจ็บส่วนตัวเองก็เห็นผลกับทั้ง Ultra Former แล้วก็ Altera เลยนะครับแต่ว่า Altera เนี่ยเห็นกรอบหน้าที่ชัดกว่านะครับเพราะว่าเครื่อง Altera เนี่ยเขามีกล้องที่สามารถส่องลงไปในผิวของเราได้ทำให้คุณหมอเนี่ยสามารถยิงโดนชั้นสับแมสเราได้ทุกช็อตจริงๆตอนคุณหมอส่องกล้องลงไปในผิวอิงครั้งแรกนะเราตกใจกันมากเพราะว่าผิวของอิงมันบางมากเลยนะครับชั้นสับแมสของอิงอะตื้นกว่าเฉลี่ยมนุษย์เยอะมากๆถ้าเกิดไม่มีกล้องบอกเนี่ยคุณหมอเสี่ยงยิงผิดชั้นมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตอนที่ยิง Ultra Former เหมือนกันเพราะว่าเครื่องนั้นเนี่ยเขาไม่มีกล้องส่องนะครับส่วนตัวเองก็เลยขอให้ Ultra Former 6 เต็ม 10แล้วก็ Altera 10 เต็ม 10สำหรับด้านนี้นะครับราคา Ultra Former เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึงประมาณ 30,000 ได้เลยนะครับ Altera เริ่มต้นประมาณ 30,000 แล้วก็ไปถึง 60,000 กว่าได้เลยแล้วแต่ว่าเรายิงกี่จุดนะครับโดยรวมอิงว่าแพงมากนะครับขอให้3 เต็ม 10คะแนนแต่ว่าทั้ง Altera แล้วก็ Ultra Former ทำแค่ปีละครั้งเท่านั้นซึ่งอิงว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับกรอบหน้าที่ชัดแล้วก็เรียวขึ้นเป็นหนึ่งในหัตถการที่อิงน่าจะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ขอให้9 เต็ม 10คะแนนสำหรับความคุ้มค่าละครับและนี่ก็คือหัตถการทั้งหมดที่อิงเคยทำใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวอิงจะสรุปเป็น table ให้ทุกคนลองแคปไปช่วยในการตัดสินใจได้เลยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อิงอยากจะฝากเอาไว้นะครับก็คืออย่ารู้สึกกดดันที่จะต้องทำนู่นทำนี่นะเห็นอิงเลยเห็นเพื่อนฉีดโบแล้วต้องรีบฉีดบ้างเขาทำ Altera ฉันต้องไปทำบ้างอย่าตกเป็นเหยื่อของ FOMO หรือว่า Fear of Missing Out นะครับอิงพูดจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็อิงหวังว่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนก็เห็นเหมือนกันในวิดีโอนี้นะครับว่าเมื่อใดที่เราเริ่มแล้วเนี่ยมันไม่มีทางพอใจกับสิ่งที่เรามีแน่นอนถึงจะทุ่มเงินลงไปเยอะเท่าไหร่นะมันก็จะมีโอกาสที่เราจะทุ่มลงไปได้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงมองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการดูแลผิวนะยังคงเป็นการช่วยปกป้องผิวและการหัดเรียนรู้การคอยปรับ mindset ตัวเองนะครับให้รักผิวของตัวเองในแบบฉบับของมันที่ได้ถ้าเกิดคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนของคุณด้วยนะครับมันก็จะมีความหมายมากๆเลยสำหรับอิงฝากติดตามอิงได้บนช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆด้วยนะครับก็อาจจะมีคอนเทนต์ที่ไม่ได้พูดถึงอยู่บนช่องนี้สำหรับนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้อิงได้มาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนๆทุกคนลาไว้แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับบ๊ายบาย